ชาเย็นเข้มข้นร้าน Two Bed and Coffee Machine หัวหินว้าววันนี้มาชิมไม่ได้เทคเอา way ไปเลยนะคะ ใครมาร้าน Two Bed and Coffee Machine นอกจากมีชาแล้วมีกาแฟเย็นมีชาเขียวเข้มข้นที่ชงด้วยน้ำแร่ฮอกไกโดแล้วก็นมจากแคลิฟอร์เนียนมสดแล้วเราก็ยังมีนี่ค่ะชาเย็นเข้มข้น Two Bed and Coffee Machine Take Away นะคะตอนนี้ยุคนี้ค่ะชิมเลยนะ